สวัสดีค่ะเจอกับผมอีกแล้วนะคะในวรางคณาไดอารี่นะคะวันนี้เมนูไข่ของเราคือเมนูพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะคือเมนูไข่พระอาทิตย์ค่ะส่วนประกอบส่วนผสมของเราก็จะมีแค่ข้าวกับไข่นะคะไปชมกันเลยค่ะว่ามันง่ายแค่ไหนนะคะจากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปนะคะคลุกให้เข้ากันค่ะตั้งกระทะไฟร้อนนะคะจากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูไข่พระราชทานไข่พระอาทิตย์ค่ะน่ากินไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของหงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ